iPhone 18 นี่ว้าว Nokia โอ้มาสอดแต่ตัวน่ะมันซึ้งหอยตรังมันเราอีนี่บอกใบอ่อนเลยโอ้ my god มันเหม็นเป็นว้าวอุ้ยให้ไหมไงจะจำสไลด์โฟนโลกว้าวฉันดอกปีเปล่าไหมที่เนี่ยในแต่ตัวOppo ไอ้ดับแผงว้าวใบที่เนี่ยใบสะอาดเลย
មានសិនថតទៀត